วัสดีค่ะสวัสดีท่านค่ะก็พออัปเดตแล้วนะคะกับช่องหามาพากินค่ะพี่น้องกับพี่น้องมากินอีกแล้วค่ะวันนี้เข้ามากินตำนะคะตำซีฟู้ดทะเลนะคะก็จะมีตำกุ้งสดแล้วก็หอยข้างเนาะค่ะแล้วก็มีปลาแซลมอนนะคะเนาะหอยข้างนี่ก็จะไปเก็บมาเองค่ะเนาะแล้วก็พักของเฮาก็มีผักชีลาวค่ะแล้วก็สะระแหน่เนาะค่ะหน่อไม้ฝรั่งค่ะผักตบไม่ใช่ใบบัวบกค่ะแล้วก็ยังก็ละผักขาค่ะพี่น้องมาขามกินน้ำกันด้วยค่ะเมนูยั่วๆค่ะนี่เปิบเลยอยากกินค่ะยังเหลืออยู่ด้วยค่ะตีแบงมากเนาะตีอยากกินนี่ค่ะโตหอยไม่หอยอันนี้อยู่นี่นะคะมันจะบ่คือหอยบานเท่าเนาะแสบค่ะมันจะตัวยังไงมาเลยค่ะพี่น้องมาเก็บกันค่ะไปได้ผักขามาพี่น้องว่ากินอีกแล้วบางสวยกินอันอมหอยจูบไปค่ะตอนนี้มากินตำไม่ได้กินมาหลายมื้อแล้วค่ะอันนี้เต็มมากกว่าเผ็ดบกเต็มมากกว่าผักตบเผ็ดแซ่บค่ะพี่น้องผักชีลาวหยอดออกหัวได้มักเมนูเยอะน้ำลายมาเด้อค่ะเป็นร้านไทยมากแต่ปักขามาค่ะหวานกุ้งมันรุ่นจะได้จัดขนมจีนอยู่ค่ะมาค่ะพี่น้องมาเซมอน
ซับพี่น้องสิว่ากินเป็นตะยานครับกินตะคองดิบเริ่มเผ็ดแล้วค่ะเอาโอ้ยน้ำปักมักเลยค่ะพักขาแต่ว่าต้องกินดิบเด้อถ้ากินสุกบ่มักมาพี่น้องมาแสบๆย้อมๆกันค่ะซื้อปลาขวดไม้มาแล้วค่ะคนนั้นสุดยอดนัวปดต้องอร่อยใส่แกงอย่างเดียวค่ะมันตีเปิดเป็นยังแรงนี้บ่ทันเลยค่ะเม้นค่ะเม้นแน่แล้ววะเม้นที่รีเลยค่ะมันหนงแค่ว่าเป็นยังบ่อยเจียวเทียมเม้นปันยังจะคุสิกากินพันวะบกากินได้ติดเสียดายติวะว่าจะใส่แกงเม้นขึ้นหนูตายเพื่อเป็นไงขนาดว่าเฮากินประจำเขายังว่าเหม็นเนาะค่ะฝรั่งแต่กินแลนนี้ก็บ่ทัน
บอกยี่ห้อดอกว่าเป็นยี่ห้ออีหยังตีก็เลยไปซื้อยี่ห้อไหมมาแซ่บเป็นน้องแซ่บมันมีเหลียดแต่ว่ามันก็แซ่บด้วยค่ะแต่มันก็จะบริเนื้อมันก็จะบริวานเทาะหอยบาดเห่าหอยแครงแต่มันก็แซ่บอยู่เดี๋ยววายุเครื่องนึงไว้กินกับพ่อใหญ่กับพี่น้องคลิปนี้กับพามากินสำเร็จก่อนนะคะเนาะที่ก็จะขอตัวไปก่อนนะคะก่อนจากไปคือเก่าค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปนี้ขอตัวไปค่ะสวัสดีค่ะ